บางทีมันมีแรงกดดันมาจากเจ้าของตายไม่ได้นะหมอเราต้องมีสมาธิมากถามว่ากลัวไหมกลัวเหมือนกันมีแวบเข้ามาอยู่แล้วครับเพียงแต่ว่าทำยังไงก็ได้ให้รอดมากที่สุดตอนนั้นเนี่ยที่เราเลี้ยงสัตว์พิเศษสัตว์แปลกเรารู้สึกว่าไม่มีหมออาจจะเป็นเรื่องของมูลความรู้ที่ยังมีกันไม่มากนะครับเพราะว่ามันเป็นสัตว์นำเข้าถ้าเราโตมาเราเป็นหมอได้นะตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาก็คืออยากเรียนสัตวแพทย์มาตั้งแต่เด็กๆเลยแปลกสมัยก่อนก็อย่างแฮมสเตอร์กระต่ายอีกัวน่างูเต่านกอย่างนกขุนทองอะไรอย่างเงี้ยครับถ้าย้อนไปก็ประมาณ10 ปีเริ่มแบบมีการนำเข้าจำนวนมากแล้วก็เลี้ยงกันอย่างจริงจังมากขึ้นหมอหาความรู้จากการมีเปเปอร์ต่างๆเปเปอร์ก็คืออาจจะเป็น journal หรืออาจจะเป็นหนังสือหรืออาจจะเป็น textbook อะไรอย่างเงี้ยครับโดยปกติเนี่ยการแลกเปลี่ยนความรู้กับสัตวแพทย์ด้วยกันในประเทศหรือแม้กระทั่งที่ต่างประเทศเนี่ยก็จะมีเรื่องของการจัดสัมมนาเพราะว่าสัตว์บางอย่างก็บ้านเราไม่มีสัตว์บางอย่างบ้านเขาไม่มีก็เป็นการแชร์ประสบการณ์กันความหลากหลายของสัตว์นะครับสัตวแพทย์ที่มีความรู้เกี่ยวกับสัตว์พิเศษแบบนี้เยอะๆเนี่ยซึ่งตอนนี้มีจำนวนน้อยผมว่าสังคมกำลังต้องการหมอที่มีความรู้แบบนี้ณตอนนี้ก็มีเป็นสมาคมสัตวแพทย์นะครับที่เราเนี่ยพยายามที่จะสอนน้องๆนะครับก็จะมีสัมมนาเวิร์กช็อปที่จะทำให้น้องๆเนี่ยเริ่มได้เรียนรู้เกี่ยวกับการรักษาสัตว์พิเศษคนไหนชอบอะไรเขาก็รักษาสัตว์สิ่งนั้นนะครับเคสที่ทำร้ายสัตว์โดยที่มีความรู้ความเข้าใจกับสัตว์แบบไม่ถูกต้องนะครับอย่างเช่นงูแสงอาทิตย์ตัวมันด้วยความเหลื่อมเงาแต่สีดำเข้มเลยทำให้ดูว่าน่าจะเป็นงูพิษงูอันตรายซึ่งจริงๆแล้วไม่มีพิษเลยแล้วแถมช่วยกินกบเขียดแม้กระทั่งหนูที่มีมากเกินไปในสภาพแวดล้อมให้อยู่ในจำนวนที่เหมาะสมได้อย่างตัวเงินตัวทองเนี่ยจะรู้สึกเลยว่ามันน่ากลัวทั้งนี้จริงๆเนี่ยเขาสามารถคุมพวกงูต่างๆเพราะเขากินงูกินซากต่างๆที่แบบตายแล้วอาจจะก่อให้เกิดแมงวันเต็มไปหมดลดการเกิดโรคระบาดเรื่องของตะขาบที่มันเข้าไปกัดอันทะนะครับเขาก็อยากรู้ว่าเนื้อเยื่อเขาจะเสื่อมสลายไหมเขาจะเป็นหมันไหมคือถ้าหมอมีองค์ความรู้เรื่องของพิษเขาก็จะประมาณการได้ว่าความเสียหายจะประมาณไหนจริงๆค่าตอบแทนสำหรับหมอที่รักษาสัตว์พิเศษนะครับเรนจ์ของราคาเนี่ยผมถามว่ามันก็ใกล้เคียงสุนัขครับไม่ได้แตกต่างกันเพราะว่าปริมาณยาที่ใช้มันไม่ได้มากเพราะด้วยคำที่ก็ตัวเล็กนะมันไม่เหมือนหมาสัก 40-50 กิโลอย่างเงี้ยอันนั้นก็จะใช้ยาเยอะแต่ถ้าเป็นเสือเป็นอะไรอย่างงี้ก็อีกเรื่องนึงนะถ้าเป็นสัตว์พิเศษที่ต้องใช้เครื่องมือเยอะๆผมมองว่ามันก็ยากอยู่นะแล้วก็เงินที่ได้รับก็พอสมควรครับพอที่จะเมนเทนแนนซ์เรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆได้จริงๆเราก็เป็นสิ่งหนึ่งในนิเวศนะโดยเฉพาะมนุษย์เนี่ยครับถ้าเป็นไปได้ไม่มีอะไรที่มันแบบอันตรายขนาดนั้นหรือจวนตัวขนาดนั้นก็ไม่ควรทำร้ายสัตว์การตีให้ตายการทำร้ายเขาให้เสียชีวิตโดยที่สุดท้ายทิ้งลงถังขยะอันนั้นมันไม่มีค่าอะไรสัตว์ทุกชนิดเนี่ยมันมีค่าในตัวมันเองงั้น